สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมคลิปนี้ก็คงจะสมบูรณ์แล้วฮะจะมาทดสอบกันอีกครั้งหนึ่งครับผมว่ามันจะเป็นเช่นไรนะครับท่านผู้ชมครับผมลองดูครับผมD.5000pro on โอ้โหครับหนวกหูมากเลยครับท่านผู้ชมครับผมโอ้โหเป็นไงครับท่านผู้ชมครับผมคลิปนี้ก็สั้นๆครับผมขอจบก่อนนะครับขอบคุณครับที่